ผมเป็นคนที่อยู่ในจุดที่เกือบจะโดนออกทุกรอบเพราะพัฒนาช้าเหมือนเขาบอกว่าเราไม่เห็นความเป็นศิลปินในตัวคุณไม่พัฒนาโอ้โหคำพูดนี้ก็แรงกันนะมันก็เลยแบบเป็นจุดหนึ่งที่แบบทำให้เราไม่มั่นใจด้วยก็ที่เราพูดกับพี่แต่แรกเลยว่าผมเป็นคนพัฒนาช้าที่ว่าส่วนเนี้ยมันทำให้มันยังฝังใจเราอยู่นะปี้และมิตรกับรายการจันไหลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไหลจันโลงครับเป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับเด็กในบ้านดูบันดิตครับเป็นเด็ก Gen 4ครับซึ่งเข้ามาสร้างสีสันให้กับพวกเราชาวดูบันดิตได้น่ารักมากๆครับแล้วก็ตอนนี้ฮะเขามีด้อมอยู่2ชื่อครับถ้าเป็นด้อมภาษาไทยจะใช้คำว่าป๋อตีแต่ถ้าด้อมภาษาอังกฤษใช้ตีป๋อนะครับวันนี้ฮะเราอยู่กับน้องป๋อครับสวัสดีครับพี่เป้ถูกป่ะใช่ครับถูกแล้วครับถูกใช่ไหมตีปอตีถามก่อนเลยน้องป๋อเอาจริงคือไม่เคยได้สัมภาษณ์เรื่องของชีวิตแล้วก็ยังไม่ได้มีจังหวะได้นั่งคุยเลยใช่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนลักษณะแบบไหนลักษณะแบบไหนผมว่าถ้าเมื่อก่อนเลยจะเป็นคนนิ่งๆพูดน้อย introvert กว่านี้แต่ว่าตอนเนี้ยแบบรู้สึกว่าตัวเอง extrovert ขึ้นพูดเยอะขึ้นมารู้สึกแบบนี้ตอนไหนประมาณปี2 ปีครับก็คือช่วงเข้าวงการไม่ถ้าเข้าวงการนั้น8 ปีแล้วครับโอ้แสดงว่าจริงๆตอนที่เราอยู่ในสายเต้นเนาะสายร้องสายเต้นแสดงว่าก็ยังคงเป็นฟีล introvert อยู่แต่พอเริ่มเข้ามาเริ่มสายการแสดงมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มที่จะต้องเจอผู้คนเยอะขึ้นคือเหมือนแบบผมเริ่มมาพูดเยอะขึ้นมาตอนที่เดบิวต์วงเก่าอ๋อก็เลยได้รู้จักกระเทาะเปลือกตัวเองมากขึ้นใช่กระเทาะมากขึ้นแล้วก็มานี่ก็กระเทาะอีกอะไรอย่างงี้จนทุกวันนี้กลายเป็นคนพูดไม่หยุดแล้วหยุดอยู่ครับยังหยุดอยู่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเราเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงได้ยังไงมาเจอดูบันดิตได้ยังไงก่อนเจอดูบันดิตได้ยังไงคือตอนนั้นเหมือนแบบยกเลิกสัญญากับค่ายเก่าอะไรเงี้ยวงโดนยุบก็แบบตอนนั้นก็เคว้งอยู่ประมาณไม่รู้กี่วันแต่ว่าไม่นานแบบพอประกาศไปว่าวงจะยุบอะไรเงี้ยก็คุยกับที่นู้นที่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าดูบันดิตก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เข้ามาคุยด้วยพร้อมกับบทพันลีก็คือน้องชายเป็นการมาพร้อมกับบทซีรีส์เลยว่าอยากเล่นไหมเป็นการเชิญเข้าสังกัดเลยไหมหรือว่าไม่เชิญเข้าเล่นซีรีส์ก่อนเชิญเข้าสังกัดเลยครับก็อยากบอกว่าอยากทำอะไรนู่นนี่แสดงว่าเราก็ถือว่าเป็นจังหวะที่พอดีพอเหมาะพอเจาะอยู่เหมือนกันใช่ครับแล้วตอนนี้เราคิดว่าพอเข้ามาทำสายการแสดงแล้วรู้สึกยังไงบ้างชอบไหมเหรอครับก็ชอบนะคือเอาจริงตอนแรกผมแบบไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าผมเป็นคนที่พัฒนาช้ามากถ้าอยู่ในสายเก่ากว่าจะร้องกว่าจะเต้นแบบกว่าจะพัฒนาอะไรเงี้ยใช้เวลานานเอาจริงตอนแรกก็เครียดเหมือนกันแต่ว่าพอมาทำจริงๆก็สนุกดีครับแล้วพอมาสายซีรีส์แล้วรู้สึกว่าตัวเองทำได้โอเคไหมทำได้โอเคไหมรู้สึกว่าก็ทำได้โอเคประมาณนึงแต่ว่าก็ยังอยากทำให้โอเคกว่านี้พัฒนาไปเรื่อยๆใช่ครับถือเป็นการโดนจับคู่ไม่ใช่จากในซีรีส์ด้วยถูกไหมจับคู่กับตีแล้วครับไม่ใช่จากซีรีส์ครับคือก่อนกิมหมุนฟ้าฟิตติ้งครับที่อู่ก็จะเจอเซฟอะไรเงี้ยวันนั้นบอกว่าเข้ามาถ่ายเจอเซฟเหมือนกันเจอเซฟเจออู่เจอตีแต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ว่าจะได้คู่กันหรือเปล่าหรือแบบอะไรยังไงจนเราได้มาถ่ายรูปกับน้องตีในวันแรกตอนนั้นเลยแล้วก็มาเป็น DMB Reality ถูกไหมใช่ครับที่แบบว่าได้รู้จักจริงๆเลยใช่ตอนนั้นน่ะมันบรรยากาศมันเป็นยังไงทำไมเราถึงแบบมีเด็กในนั้นตั้งหลายคนทำไมมารู้สึกว่าน้องตีน่าจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดคือผมเอาจริงอยู่กับคนโตกว่ามาตลอดแบบไม่ว่าจะอยู่กับใครอะไรเงี้ยแบบที่บ้านหรือแบบวงเก่าหรือแบบคนในชีวิตเนี่ยผมแบบจะเด็กสุดตลอดก็เลยไม่ค่อยชอบอยู่กับเด็กแต่ทีเนี้ยมันมามี cover Cheese ที่ร้องกับเต้นกันประมาณ7 คนอะไรเงี้ยครับผมอยู่บล็อกข้างๆกันการทำงานวันนั้นมันถ่ายถึงประมาณตี 2 ตี 3แล้วน้องก็เป็นแบบคนหนึ่งในนั้นที่รู้สึกว่ายังสู้อยู่ยังมีแบบสปิริตอยู่ก็เลยรู้สึกว่ามันก็มีมุมโตของมัน
ตอนนี้จะถามว่าระหว่างเรื่องการแสดงร้องเพลงเต้น อะไรที่ปอถนัดที่สุด ยากอะเพราะว่าเอาจริงผมไม่ได้มั่นใจในสกิลแต่ละด้านแบบเต็มร้อยขนาดนั้น เออ แต่ว่าอ่ะผมแบ่งแสดงไว้อีกหมวดหนึ่งแล้วกันแต่ว่าถ้าร้องกับเต้นอะชอบร้องมากกว่า อ๋อ ชอบสายร้องมากกว่า ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วแฟนคลับมักจะกรี๊ดหรือหลงไหลเรามากที่สุดในตอนที่เราทำอะไร น่าจะเพอร์ฟอร์มแบบทางร้องทางเต้นพร้อมกันอะไรเงี้ย เขาก็จะรู้สึกแบบซัพพอร์ตเรื่องนี้ใช่ไหมอยากให้เราแบบมีผลงานเยอะ ใช่ครับ ๆซึ่งจริงๆแล้วน่ะมัน8 ปีกับการที่เราเข้ามาอยู่ในพาร์ทของเรียกได้ว่าเจอสังคมเนาะวงการแล้วกันเนาะวงการที่สอนอะไรเราบ้าง น่าสอนการอยู่กับคนอื่นด้วย แล้วก็การดูคนว่าคนนั้นคนนี้แบบเป็นยังไง อืม ส่วนใหญ่ที่เราเจอมาเป็นยังไงเดี๋ยว ส่วนใหญ่ที่เจอมา มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอะแบบเพื่อนที่ดีก็มี เออ เพื่อนที่ดีนี่ใช่ไอ้อูไหม ไอ้อูนี่ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเราไหม ไอโอถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีครับเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลย เออ เป็นอยู่ในท็อปคนที่สนิทด้วย อ่า ใน8 ปีที่ผ่านมา แสดงว่านะวันที่เรามาเข้าดูมันดีเราต้องมีการปรึกษาไอ้อูสิ มีครับ คือที่จริงอ่ะตอนเข้ามาดูบันดิหรือแบบกำลังเลือกว่าจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยปรึกษากันทั้งวงเลย เอาคุยกันทุกคนเลย ใช่ว่า เอ้ย ยังไงวะ แบบมึงจะไปไหน เออ ซึ่งตอนนั้นอ่ะยังไม่มีดูบันดิ อืม ออกมาก่อน เรื่องในรายการนี้มันจะเป็นเรื่องความจันโลง ซึ่งกว่าจะมาถึงเรื่องจันโลงได้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องจันไรมาก่อน เราต้องเคยพลาดหรือต้องเคยแบบว่าเจอเรื่องชิบหายในชีวิตเนี่ยแล้วณวันนั้นเราแก้ไขมันยังไง จนมันกลายมาเป็นเรื่องจันโลงใจให้คุณผู้ชมได้ โอ้โห เออ มีไหมอายุแบบเล่ามาสักเรื่องหรือ2เรื่องก็ได้ เป็นเรื่องในครอบครัวแล้วกัน แบบการแกล้งกัน ระหว่างผมกับพี่สาว เดี๋ยวนะที่บ้านเรามีพี่สาวคนเดียว คนเดียวครับ ก็แสดงว่าเป็นพี่น้อง2 คน ใช่ใช่ ใช่ไหมโอเค พี่สาวห่างเรากี่ปี ที่จริงพี่สาวห่างกับผมประมาณปีครึ่งเอง โอ้ยนิดเดียวไล่ๆกัน แต่ว่าเขาเรียนเร็วเนี่ยก็จะโตเร็วกว่า อ๋อทำไมเราแกล้งเขายังไงหรือเรื่องราวมันเกิดยังไง คือที่จริงอ่ะคือตอนนี้ผมอาจจะดูแบบนิ่งๆใช่ไหมแต่ว่า อืม ตอนเด็กผมซนมากเด็กมันมีตอนหนึ่งกินข้าวกับครอบครัวนั่นแหละ เออ นนั้นอะกินข้าวครอบครัวแบบใหญ่เลย แบบมีอากงอาม่ามีแบบ วันรวม แ ญาติฟิลนี้เหรอ ฟิลนั้น เออ แล้วแบบเหมือนผมอ่ะทะเลาะกับพี่สาวบ่อยว่าแอบไปหยิกพี่แล้วพี่ก็ร้องไห้ เออ แล้วแบบก็ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมอะอยู่ๆพี่ร้องไห้ อืม แล้วทำไม ต่าก็มีคนมาฟ้องว่าแอบหยิกอะไรเงี้ยฟ้องแอบหยิกพี่บินอะไรเงี้ย เออ มันน่าจะมีแบบเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยแกล้งกันไปแกล้งกันมา แกล้งไปแกล้งกันมา ที่โรงเรียนก็ได้มีไหมที่แบบเรื่องไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้อยากเอามาเล่าเพราะว่าบางทีไม่ได้ตั้งใจหรือบางทีแบบก็อาจจะตั้งใจหรือไม่รู้ อุ้ยมันมีเรื่องนึงอะไม่ตั้งใจตอนแบบมัธยม คือแบบมันมีเพื่อนคนหนึ่งอะที่แบบก็สนิทอยู่ เออ แล้วคือมันนอนอยู่ใช่ไหมแล้วคือมันนอนอยู่ตรงพื้นแล้วคือผมไม่เห็น เออ แล้วแบบผมก็เดินไปเดินมา แล้วแบบมันไปเหยียบ เผลอไปเหยียบผม คือเพื่อนนอนหงายเหรอ เพื่อนนอนหงายครับอย่างเงี้ยแล้วผมก็แต่ ผมมันก็จะชี้อยู่ แปะ ข้างหลัง กับ ใช่ไหม พื้นใช่ไหม เออ แล้วผมไม่เห็นแล้วแบบมันลุกพอดี เดี๋ยวนะเหยียบ แล้วเพื่อนมันก็แบบตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมา ใช่ แล้วผมมันก็เลยแบบแอบร่วงไปนิดนึง ไม่น่าดิดนะถ้าเหยียบเลยนะแสดงว่าผมเขาต้องติดอยู่ที่เท้าเราเป็นช่อเลยดิ ไม่ถึงกับชอบแบบบางเส้น อ๋อบางเส้น แต่ว่าแบบภาพมันก็ติดตามผมอยู่ โอ้โหแล้วเพื่อนเราทำไงอ่ะ เพื่อนก็ด่า ไม่แต่ว่ายังดีที่มันเป็นแบบเพื่อนที่แบบสนิทกันแบบคุยกันแบบฮาๆโดยปกติอยู่แล้วไง อ๋อแต่คือไม่ได้ตั้งใจเหยียบนะอันนั้น ใช่ เอาฝากขอโทษเพื่อนหน่อยขอโทษเพื่อนผ่านรายการนี้ถ้าเพื่อนเข้ามาเปิดเข้ามาดู เฮ้ยถ้าเปิดเข้ามาดูขอโทษนะจ๊ะเฮ้ยตอนนั้นขอโทษไปแล้วแหละ อะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเรื่องเนี้ย คนอื่นเขาไม่คอนเซิร์นเลย แต่เราแบบทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยแม่งน่ากลัวอย่างนี้ไม่ดีนะถ้าเราทำวันนี้จะซวยไปทั้งวันอะไรเงี้ยมีปะ ไม่มีคิดว่าจะสวยไปทั้งวัน แต่ว่ามันมีสิ่งที่ผมไม่ชอบอยู่ คือ อุ๊ยแต่มันพูดแล้วมันก็จะโดนแกล้งกันต่อไปใช่ไหม ไม่เป็นไร ดีแล้ว เอ้า ดีแล้ว ไม่ได้ดิพี่ ก็ถือว่าเป็นการเปิดความเป็นป่อให้คนอื่นได้รู้จักหน่อยเพราะตอนนี้เรากำลังปิดทุกอย่างเลยเว้ย คือผมอะกลัวหนังยางเว้ยแบบไม่กล้าจับ ทำไมอ่ะ
หนังยางไหนหนังยางรัดถุงแกงนี่เหรอเพราะอะไรอ่ะคือมันไม่ชอบรู้สึกว่าแบบมันสกปรกอะอ๋อมันไอ้สกปรกจะบอกว่าใช่ไหมมันก็อาจจะใช่ก็ได้นะเพราะกลิ่นมันไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่เนาะมันไม่ใช่แค่กลิ่นอะมันเวลา texture เวลามันแบบเปียกน้ำหรือแบบหรือว่าเวลาแห้งกรอบอะไรเงี้ยมันเห็นแล้วขนลุกอะถุงรัดแกงนะใช่แบบยางอะมันทำไมเราอะไรอยู่ดีๆไปกลัวอะไรมันคือผมไม่รู้แต่ผมแบบรู้สึกกลัวตั้งแต่จำความได้แล้วว่าตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอเออมันไม่เชิงกลัวมันคือแบบมันคือแบบไม่ชอบรู้สึกมันสกปรกอะแล้วถ้าสมมุติแบบมีแม่หยิบมาอ้าวป๋อรัดแกงหน่อยดิไม่มีอะเพราะว่าแม่รู้แม่รู้ทุกคนรอบตัวที่สนิทรู้ว่าผมไม่ชอบก็คืออะไรเวลาแกะอะไรข้าวอะไรเงี้ยไม่แกะเลยดิใช่ทำไงอะแล้วจะกินข้าวกินไงอะ สมมุติผมอยู่ไอโอได้ข้าวมาสมมุติว่ามันมีแบบมัดไว้อยู่เออไอโอไอ้อูมันรู้ก็รู้เลยหรือว่าใครก็ตามที่แบบอยู่ในวงเขาคงเก่าจะถามอยู่แล้วแหละว่าอ้าวไม่แกะเองวะตอนแรกเคยถาม แต่ว่าตอนหลังมันก็รู้กันทุกคนอะคนที่แบบสนิทกันอะไรเงี้ยเหรอเดี๋ยวนะอย่างงี้เวลาแสดงว่าเราไม่เคยใช้หนังยางเลยดิใช่ครับมัดผมไม่ต้องพูดถึงเลยไม่พูดถึงเลยสมมุติเลยวันนี้แบบมีคนมาส่งข้าวแล้วเวลาเรากินข้าวอยู่ในห้องสมมุติได้มาแล้วอยู่ในถุงไม่เห็นพอเปิดมาแล้วมียางรัดอยู่แล้วไม่มีใครอยู่บ้านเลยทำไงทิชชู่ครับใช้ทิชชู่จับหรือไม่ก็ตัดไปเลยแล้วก็ค่อยล้างกรรไกรเอาล้างกรรไกรด้วยใช่ครับโอ้โฮแสดงว่านี่คือเข้าใจว่าไอ้ยางเนี่ยมันสกปรกมากๆเลยดิใช่รู้สึกอย่างนั้นน่ะเหรอ ทั้งๆที่เราไม่รู้ด้วยว่ายางนี้อาจจะไม่ได้ผ่านเลยมาเพิ่งอาจจะออกเราจากโรงงานเลยก็แต่ก็รู้สึกไม่ชอบแล้วอืมใช่ไม่ชอบแบบ texture มันอะอยากจะบอกอะไรแฟนๆวันนี้ถ้าสมมุติเกิดเป็นแฟนครั้งหน้าเขามาเจอเราเขาซื้อยางมาให้โอ๊ยไม่เอาทุกคนอย่าแกล้งผมนะขอร้องเขาหน่อยขอร้องเขาหน่อยถ้าแกล้งผมจะโกรธนะทุกคนไม่เอายางไม่เอาอะไรที่แบบเป็นยางอะไม่ชอบเลยเรากลัวยางเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ใช่ครับเฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคนกลัวยางอะจริงเหรอเออมันแปลกขนาดนั้นเลยเหรอครับแปลกใบนี้ผมไม่เคยเห็นใครกลัวยางอะไม่เคยถามใครแล้วแบบกลัวยางอย่างก็ตัวเต็มที่ก็หนูพวกแมลงพวกอะไรพวกนี้สมมุติว่าสมมุติกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ครับเนี่ยหนังยางประเทศไทยนี่คือ the best แล้วน้องป๋อพี่จ้างเราหน่อยมาถ่ายรูปกับยางมัดแกงเป็นภาพแบบเราเป็นพ่อค้าแล้วก็ยืนมัดแกงอยู่อะ โอ้โฮเท่าไรอะพี่ แสดงว่าแสดงว่าไม่ได้กลัวขนาดแบบจับไม่ได้ถ้าจำเป็นต้องจับถ้าจำเป็นจริงๆแบบ worst case จริงๆอะโอเคจับแล้วไปล้างมือเอาอาสมมุติว่าวันเนี้ยมีแคมเพนหนึ่งที่ต้องถ่ายกับกล้องให้แฟนๆได้แคปภาพไปแชร์ลงใน Twitter ลงใน X กับหนังยางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ไหมในรายการจาราจรโรงวันนี้ให้ได้รู้พร้อมๆกันเออสมมุติเราลองถ่ายลองโพสต์กับหนังยางที่แบบ3ช็อต3ช็อตดูอี๋จริงว่ะมันเออคือแบบ เดี๋ยวฝากแฟนๆนะครับเอามารอบหน้ามาเจอน้ไม่องป๋อเอานะทุกคนผมขอลงไปล้างมือก่อนนะเฮ้ยจะไปล้างมือเลยเหรอใช่โอ๊ยโอ้โฮแหมเข้มข้นว่ะกลัวจริงว่ะเป็นกลัวจริงว่ะงั้นเรื่องชีวิตถ้าเรื่องชีวิตเรื่องงานอะไรเงี้ยมันก็มีหลายครั้งที่รู้สึกว่าถ้าเราแบบเลือกเวย์เนี่ยตอนแรกอะตอนนี้เราจะเป็นยังไงวะก็คือเต้นกับร้องนี่ใช่ไหมการตัดสินใจต่างๆใช่เพราะว่าก็คือที่จริงตอนแรกผมอะไปเรียนร้องเพลงที่หนึ่งตึกนั้นก็จะมีแบบมีค่ายเพลงต่างๆอะไรเงี้ยอืมเออแล้วก็มีโอกาสได้ค่ายแรกที่คุยอะไม่ใช่ค่ายในตึกนั้นแต่เป็นค่ายเกาหลีค่ายหนึ่งอืมก็แต่ตอนนั้นน่ะไม่อยากไปเกาหลีเพราะว่าอยากอยู่ไทยอืมเออแต่กำลังจะร่วมงานกับค่ายเกาหลีไม่ได้ร่วมงานคือเขาแบบเขามาชวนไปโอเคเออแล้วก็แบบคือมันก็เป็นค่ายใหญ่ค่ายหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าถ้าเราเลือกตรงนั้นแต่แรกอะตอนนี้กูจะเป็นยังไงวะเอออ๋อที่จริงอันนี้มันก็มีมา X กับของไทยนะแต่ว่าตอนแรกไม่ใช่ X ของไทยแต่ว่าตอนหลังก็มา X ของไทยคือมันมีช้อยส์เดียวเลยคือถ้าจะเอาที่นี่ต้องไปเกาหลีใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง อืม รู้สึกว่าถ้าไปเดี๋ยวก็โดนเด้งกลับ มีความแบบไม่กลัวว่าจะไปเจออะไรแบบที่เรารับไม่ไหวแล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องมากลับมาอยู่ดีใช่เพราะว่ารู้สึกไม่ได้มั่นใจในสกิลขนาดนั้นด้วยแล้วแบบ อืม เราเป็นคนที่ไม่ได้พัฒนาเร็วอะอย่างค่ายแรกที่เราอยู่อะฝึกไปประมาณ4 เดือน มีเทสครั้งแรกเลย เป็นไง เด้ง หลุดเลย หลุดเลย โอ้โหฝึกแล้วด้วยนะ ใช่ แต่เพื่อนๆก็คืออยู่กันยาว คือมันไม่ใช่ระบบแบบเทรนนี่ที่แบบฝึกกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเดี่ยวมากกว่า 1 ต่อ 1เลย คุณดีคุณอยู่ต่อไม่ดีไป ใช่ครับ ตอนนั้นก็คือมีเล่นกีตาร์มีร้องเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ผ่าน ระหว่างนั้นก็ทำแบบนู่นทำนี่ไปร้องคอรัสบ้างหรือแบบทำวงที่แบบเล่นแบบงานเดียวแล้วจบบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็จนมาได้มีโอกาสมาเข้าอีกค่ายหนึ่งอันเนี้ยเป็นแบบเทรนจริงจังละเป็นค่ายก็คือค่ายเก่าผมนั่นแหละ อืม คือตอนแรกไม่คิดว่าชาตินี้จะเป็นบอยแบนด์เพราะว่าไม่เคยคิดจะเต้นมาก่อนเลยในชีวิตไม่รู้ว่าเต้นคืออะไรด้วยซ้ำ เรามาสายร้องมากกว่าใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่แบบค่ายเก่าทำแล้วมันแบบมันสักเซสเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราแบบเข้าไปแล้วแบบเราได้อย่างนั้นอ่ะก็น่าจะดีนะ อืม เราก็เลยแบบลองเข้าไปดู แต่ว่าอันเนี้ยเทรนหนักมากๆเทรนทุกวันถึงดึกท้อแท้ตลอดในการเป็นเด็กฝึกของที่นี่ เพราะว่า ชอบมากเราแท้ตลอด ฝึกที่นี่ประมาณแบบ4 ปีกว่ามึงแค่แบบเป็นเทรนนี่อย่างเดียวอ่ะ โอ้โห ทุกการเทสทุกเดือนจะมีการเทสทุกเดือนเลย อืม ทุก3 เดือนจะมีไฟน a ลเทสที่คัดคนออก จะมีคนเข้าไป แล้วก็มีคนออกตลอด อืม ซึ่งแบบผมเป็นคนที่อยู่ในจุดที่เกือบจะโดนออกทุกรอบเพราะพัฒนาช้า ก็คือปิ่ม มาตลอด เตรียมจะหลุดแต่ก็เอาวะยังมีจังหวะได้ผ่านไปทุกครั้ง เอาจริงก็ประมาณนั้น เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่า เราไม่เห็นความเป็นศิลปินในตัวคุณไม่พัฒนา โอ้โหนี่คำพูดนี้ก็แรงเหมือนกันนะ เจอมาตลอดหลายปีมันก็เลยแบบเป็นจุดหนึ่งที่แบบทำให้เรา ไม่มั่นใจด้วย ก็ที่เราพูดกับพี่ตั้งแต่แรกเลยว่า ผมเป็นคนพัฒนาช้าที่ว่าส่วนเนี้ยมันทำให้มันยังฝังใจเราอยู่นะ ใช่ปะมันเลยเหมือนเวียนอยู่ในหัวว่าเพราะกูพัฒนาช้ากูเลยแบบอยู่หลังๆทุกครั้งในการที่จะต้องทำอะไรลักษณะแบบเนี้ย ใช่แบบมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ด้วย แต่ผมก็รู้สึกผมก็พัฒนาช้าจริงๆนะในตอนนั้นนะเพราะว่าในกลุ่มอะไรเงี้ยกลุ่มที่เทรนด้วยกัน คนอื่นเขาก็เข้ามาทีหลังก็แซงไปหมดแล้วอะไรเงี้ยวงทีป๊อปตอนเนี้ยวงหนึ่งก็คือเทรนมาด้วยกันทั้งหมดอะไรเงี้ยผมก็ตอนเทรนด้วยกันก็สอบไม่ว่าแบบจะร้องหรือจะอะไรเต้นผมก็อยู่ในอันดับท้ายๆตลอดไม่ค่อยมีแบบโอกาสแบบขึ้นมาอันดับแบบดีๆเท่าไหร่เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆเลยจนมาวันหนึ่งออกจากที่เก่าไปรายการ Survival อันเนี้ยเจออู่ละเป็นรายการที่เจออู่รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่สนุกกับการเพอร์ฟอร์มรู้สึกว่าเราได้ทำจริงๆละแล้วก็เริ่มมีความสุขกับมันแต่ว่าที่จริงสเตจแรกในการรายการผมได้อันดับแย่มากอันดับ34จาก35ลองโลเลยล่ะใช่จุดนั้นก็เลยแบบเป็นจุดที่ทำให้ผมแบบไม่มั่นใจอีกตอกย้ำไปอีกว่ากูไม่เก่งแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นรายการนี้มันเป็นแบบรายการที่ทุกคนมีแพชชั่นในการเป็นศิลปินแล้วมันแบบช่วยกันฮีลช่วยกันดึงมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้นกับการร้องการเต้นกับการเพอร์ฟอร์มอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็เริ่มทำมาได้แบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นมีความเป็นศิลปินมากขึ้นจุดไหนคือเรื่องที่เรารู้สึกว่าอยู่ในช่วงดาวที่สุดในชีวิตแล้วเรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่แบบเศร้าที่สุดที่เคยเจอมา
มันมีจุกหลายแบบอะพี่ในการโดนคัดออกแต่ละรอบอะอันเนี้ยก็เศร้าหรือว่าตอนที่จริงตอนจบรายการ Survival ใช่ไหมที่มีไออูแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆอีกจำนวนหนึ่งไปออกค่ายใหม่ก็คือค่ายเก่าผมนั่นแหละผมเป็นคนเดียวที่เป็นคนรวมคนนะที่แบบคนนั้นไหมคนนี้ไหมชวนไปแต่เป็นคนเดียวที่เกือบจะไม่ผ่านในตอนแรกไม่ผ่านแล้วแหละเพราะแบบปอยังไม่พร้อมปอยังดูไม่เป็นศิลปินแต่ว่าก็ได้โอกาสอีก1 เดือนให้เราได้แก้ตัวตอนนั้นใช่โอกาสสุดท้ายซึ่งแบบรู้สึกว่าเป็น1 เดือนที่แบบฝึกเยอะมากๆซ้อมเยอะจริง มาเลยกเนี่ยแล้วก็เป็น1 เดือนที่ทำให้ผมเปลี่ยนจริงๆกับการแบบไม่ใช่แค่สกิลร้องสกิลเต้นแบบแต่เป็นการเพอร์ฟอร์มด้วยเหมือนไฟล้นก้นเหมือนกันนะเหมือนมีจังหวะสุดท้ายแล้วถ้ากูทำไม่ได้อีกก็คือไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว1 เดือนอันนั้นอะคือเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแบบทุกคนเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเราเริ่มมีกำลังใจในการทำสิ่งเนี้ยแล้วก็คือฝึกหนักขึ้นใช่เทรนอย่างเงี้ยไปตลอดจนกว่าจะเดย์ช่วงนั้นไม่มีครูฝึกช่วงแรกฝึกเองกับในวงแต่ที่ยังดีที่แบบในวงอ่ะมีพี่ที่เก่งคือที่จริงอ่ะวงเก่าผมอ่ะมันจะมีแบบถ้าเรียกกันเองเป็น3 ตัวล่างกับ3 ตัวบนฟีลแบบเก่งกับแบบกากอะไรเงี้ยผมอูกับอีกคนหนึ่งอ่ะเป็น3 ตัวล่างอ๋อแต่ว่าก็ยังดีที่แบบพวกพี่เขาแบบเก่งกันแล้วก็ตั้งใจแบบอยากให้แบบพุชเราจริงๆอ่ะอยากให้เราเก่งขึ้นจริงๆเป็น6 เดือนที่แบบเข้มข้นมากแบบซ้อมแบบถึงดึกกับตี 2ตี 3อะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้าไปเรียนตอนนั้นเรียนเชฟด้วยก็เรียนแบบไม่ไหวอีกสุดท้ายก็ต้องย้ายคณะก็วนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วจุดที่รู้สึกเสียใจใช่ไหมเป็นวันนั้นเป็นวันครบรอบวง1 ปีที่เดบิวต์พอดีก็เราไลฟ์ anniversary วงจบปุ๊บผู้ใหญ่เรียกคุยเข้าไปในห้องเขาบอกว่าจะเลิกทำในวันที่ครบรอบอะตอนนั้นคือแบบแบงค์ทุกคนเพราะ1 ปีที่ผ่านมามันก็ยังไม่ได้ success ในจุดที่เราพอใจอะไรเงี้ยเราก็มีความหวังมาตลอดว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นสุดท้ายมันก็จบไงทุกคนแบงค์ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อจะยอมแพ้ได้ไหมตอนนั้นนะไม่ได้รู้สึกว่าจะยอมแพ้แต่ว่ารู้สึกไม่เห็นทางมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ประกาศเนี่ยวงนี้ยุบหมดสัญญาอะไรต่างๆตอนนั้นยังไม่ประกาศเราก็ไม่รู้ว่าประกาศไปปุ๊บมันจะมีแบบค่ายไหนมาติดต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พี่ว่ามันก็เป็นจุดที่ทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆเหมือนกันนะมันก็ทำให้ผมมีวันนี้เพราะว่าถ้าเราตอนนี้เรายังคงเต้นอยู่เราคงจะไปดีในอีกด้านหนึ่งแหละคงจะเป็นทางที่เป็นตัวเองในทางที่ตัวเองชอบไปเลยแต่ว่าบางทีโอกาสมันไม่ได้มาสวยงามแบบนี้เสมอมันไม่ต้องมีอะไรมาท้าทายเราอะซึ่งพี่ว่าเรื่องนี้แม่งทำให้เราโตขึ้นนะจากเหตุการณ์นั้นนะเพราะว่าจากที่ฟังด้วยประสบการณ์เราอายุเท่าไหร่ตอนนี้22ครับ22แม่งผ่านอะไรมาเยอะกว่าผมเยอะเลยหมายถึงว่าในพาร์ทของความแบบทรหดของการดิ้นรนน่ะเนื่องว่าเพราะว่าเราถือเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์วันต่อวันเหมือนกันนะวันนี้กูจะเป็นยังไงพรุ่งนี้กูจะโดนทดสอบอีกพรุ่งนี้กูต้องทำยังไงแม่งเหมือนสอบทุกเดือนอ่ะแม่งเป็นอะไรที่ทรมานมากซึ่งเข้าใจมุมนี้อยู่เหมือนกันนะทั้งที่ตัวเองไม่ใช่เป็นคนเต้นนะแต่กลายเป็นว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็จะมีแผลจากการที่เหมือนเจอคนรอบตัวเจอคนรอบข้างที่เขาอาจจะมีคำพูดที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่ดีมันก็จะฝังใจอยู่กับเราเนี่ยแหละส่วนตัวคนพูดไม่ได้คิดอะไรหรอกส่วนใหญ่แล้วอะถูกไหมเอาล่ะแต่ก็มีทุกวันนี้งั้นถามถึงเรื่องที่ดีใจที่สุดในชีวิตคืออะไรการได้ขึ้นราชมัง
พูดเหมือนในอูเลยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยคือเอาจริงแบบราชมังก็น่าเป็นแบบสเตเดียมที่แบบศิลปินไทยทุกคนอยากขึ้นอะแต่เราได้พรีเดบิวต์ที่นั่นอืมวันนั้นเป็นวันที่แบบฟูลฟิลมากๆเพราะว่าเราอยู่กับค่ายนี้มาตั้งแต่ม .4 ถึงปี 2 ปี 3อะเราแบบมองภาพตัวเองเดบิวต์แบบไม่ออกมานานแล้วแบบหลังจากที่เริ่มเทรนไปอะตอนเข้ามายังมองออกเพราะมันยังมีแบบรุ่นพี่ที่แบบsuccess ไปแล้วเนี่ยแต่วันนั้นอะรู้สึกว่าเราเทรนมาอย่างเงี้ยเราอยู่กับสิ่งนี้ว่าแบบพรุ่งนี้กูจะเด้งไหมพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะมีโจทย์อะไรมาบ้างที่แบบเราทำไม่ได้จะเครียดแค่ไหนพรุ่งนี้เพื่อนเราคนไหนจะหายไปใครจะเข้ามาเพิ่มเราอยู่อย่างนั้นแบบมานานมากๆจนแบบวันหนึ่งรู้ว่าได้เดบิวต์แล้วก็รู้ว่าจะได้พรีเดบิวต์ที่ราชมังมันเป็นวันนั้นเป็นวันที่แบบฟูลฟิลมากๆก็เจ๋งดีนะผมว่ามันก็เจ๋งดีนะเพราะว่าวัยนี้กับการขึ้นราชมังมันเป็นที่ที่ศิลปินทุกคนอยากขึ้นนะพูดตรงๆเนาะแล้วโอกาสที่เราได้มาตรงนั้นอ่ะมันคงจะไม่ดีที่สุดหรอกแต่มันเต็มที่ที่สุดณเวทีที่เราได้ขึ้นเพอร์ฟอร์มบนเวทีเนาะจากคนคนหนึ่งที่โดนประเมินตลอดเวลาเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงเป็นคนขี้กลัวเข้าใจแล้วเพราะเรากลัวการทำผิดจากที่พี่สัมภาษณ์นะพี่รู้สึกว่าป๋อมีความกลัวว่าตัวเองจะพูดผิดกลัวว่าตัวเองจะทำผิดในสถานการณ์ที่ไม่สมควรซึ่งจริงๆอ่ะต้องบอกกันนะว่าบ้านดูบันดีอ่ะผิดไปเลยเว้ยอันนี้พูดจริงๆนะชีวิตเราไม่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากถ้าไม่ผิดเลยมันจะไม่รู้เลยเว้ยแล้วถ้าเรายังคงเป็นคนที่กลัวดีพี่บอกนะคำว่ากลัวดีเพราะทำให้เราจะได้เป็นคนระมัดระวังแต่ถ้ากลัวมากไปอ่ะมันจะทำให้เราไม่เจออะไรที่มันท้าทายเลยเว้ยเราจะมีความกลัวว่าเจอสิ่งนี้ไม่เอาว่ะกูไม่พูดดีกว่าพูดไปคนนี้เขาจะคิดไงไม่เอาไม่พูดดีกว่ามันจะมีความทำให้เราอยู่ในกรอบที่เราสบายใจก็จริงแต่เราจะก้าวออกไปเจออะไรที่มันยากกว่านี้ยากขึ้นร้องให้เต็มที่อยู่ที่เนี่ยทำให้เต็มที่อยู่เลยเว้ยซึ่งต่อไปเนี่ยมั่นใจให้เยอะทำไปเลยทำได้ดีพี่บอกเลยนะเราทำได้ดีทั้งเรื่องการแสดงร้องเต้นตั้งแต่พี่ไปทำพิธีกร DMD Reality ใช่ปะพี่ก็เห็นไว้ว่าในบรรดาน้องๆทั้งหมดเราจะมีข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยของเราซึ่งพี่รู้สึกว่าสิ่งที่เราเด่นมันสมเหตุสมผลแล้วเว้ยทำมันต่อไปถ้าเราชอบก็ทำมันต่อไปเว้ยการแสดงด้วยนะการแสดงถ้าเราชอบมีความสุขทำมันไปวันนี้อยากให้แฟนๆบอกอะไรถึงพวกเขาหน่อยอยากจะขอบคุณมากๆทุกคนแบบทุกคนทำให้ผมมั่นใจขึ้นแบบไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับตั้งแต่แบบยุคไหนก็ตามดูนานมากเลยหรือว่าเป็นแฟนคลับใหม่ๆที่แบบเราอาจจะเพิ่งแบบมารู้จักกันได้ไม่นานรู้สึกว่าทุกแรงซัพพอร์ตทุกกำลังใจทุกคนแบบทำให้ผ่านอะไรในวันแย่ๆไปได้ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับขอบคุณมากๆนะนิยามถึงน้องตีหน่อยเนี่ยน้องตีเหรอครับตีเหมือนหมาสายพันธุ์ไหนพอจะบอกได้ไหมคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าสายพันธุ์ไหนเป็นยังไงแต่ว่าได้ยินบ่อยว่าเหมือนโกลเด้นถือว่าผมว่าคุ้มค่านะคุ้มค่าแต่ช่วงเวลาเพราะว่าเราได้เห็นมุมมองที่เยอะขึ้นผมเชื่อเลยว่าน้องป๋อก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอรายการสัมภาษณ์ที่จะได้มาเล่าเรื่องของชีวิตจริงๆอะเนาะแล้วก็ถ้าเจอน้องป๋อที่ไหนอย่าลืมเอาหนังยางให้เขาด้วยนะครับไม่เอาฝากผลงานซะหน่อยน้องป๋อครับครับก็ตอนที่ทุกคนได้ดูอันนี้ก็กี่หมื่นฟ้า EP พิเศษก็อาจจะออนไปแล้วหรือว่ากำลังออนอยู่ก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากด้วงกับเธอด้วยครับก็ตอนนี้ปล่อยไพลอตไปแล้วก็น่าจะเปิดกล้องภายในปีนี้แหละก็ไม่นานเกินรอแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะทุกคนนี่ฝากด้วยครับปอ